มาเที่ยวไหนครับล้มเลยใช่ไหมตั้งหัวมือด้วยครับหมากินจอกกับเป็นเอามานอนอยู่กันให้เลยกระพึงฟังทั้งหัวมือครับมาไม่มีครับเป็นไงเด็กๆมาเที่ยวไหนครับนี่มาเที่ยวไหนลูกสวนสัตว์เขาทรงกวางไหนเด็กคนไหนดูตัวอะไรนี่ตัวอะไรครับตัวอะไรไม่รู้นี่ไงเดินไปดูเร็วเหม็นเยี่ยวไหมนี่มากเลยเราแช่น้ำเห็นแล้วมันร้อนไม่ขยับเลยอันนี้ตัวอะไรครับนี่ตัวอะไรใครตอบได้ตัวอะไรคาปิฟิกเลยคาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่าไม่กินหญ้าเลยอ่ะไปกันต่อไปดูลิงจักจักต่อไปไปดูอะไรครับลิงคิงคอง โอ้ลิงอะไรนี่พี่คิวตัวอะไรครับตัวอะไรครับลิงน้อยเหรอกินมะม่วงเหรอคะตัวอะไรครับผลไม้อุ้ยตัวเล็กก็ไม่เห็นบ้าก็ไม่เห็นอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยเอ้ยรักไหมเอามีเปด้วย เห็นไหมครับมีเปนอนด้วยเห็นไหมเอาโยงเยกเอ๊ะนอนเปเอ๊ะด้วยเป็นเพื่อนกับเจเคอร์ไหมตัวอะไรครับเจเคอร์เป็นเพื่อนกับเจเคอร์ไหมลิงอยู่ไหนนะเดี๋ยวหาตัวก่อนมีเปนอนด้วยต้องเป็นข้างแน่มันครับหาอะไรมากินนู่นน่ะเด็กๆจะไปไหนครับนี่ไปดูอะไรครับดูอะไรลูกพี่คิวเจตัวอะไรครับนี่หุ้ยตัวอะไรอ่ะเห็นตัวมันไหมเห็นไหมมันนอนอยู่บนดินไปดูสิครับเดินไปดูสิครับเดินไปดูเร็วมันร้อนสิมันก็นอนตากเดินไปดูเร็วไหนตัวอะไรหรออยู่บนบ้านฮะ
ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างครับ มาตรงนู้นนี่ก่อนไปเรียกตัวเลยไป เด็กๆเจ๊เครือครับเครือจะไปไหนลูกไปเดินไปลูกเดินไปมดกันนะเดินดีๆลูกเดินดีๆระวังลูกด้วยระวังเครือด้วยลองเชียร์นะครับนี่นะครับ เห็นไหมตัวแดงๆอยู่ตรงนั้น โอ้ดูน้ำตกลงนะครับนี่เด็กๆเป็นไงครับมันสนุกไหมเจ๊แค่สนุกไหมลูกเจ๊ดำนี่บล็อกเพื่อนเลยเด็กๆสนุกนะครับพี่คิวร้อนไหมลูกพี่คิวระวังตกนะครับ เดินไปลูกระวังเดินไประวังตกนะลูกเดินไปครับไปทางไหนครับ ไม่ก็ออกไปเจ็บข้อมันร้อนเนี่ยจะเข้าร่มหน่อยสนุกไหมครับวันนี้ ร้อนมาก ยังไม่หมดเลยเนี่ยต้องไปสกายวอล์กอีกไหมสกายวอล์ก จับมือด้วยกันครับ ขนมเลย ไม่เห็นออกมามันหล่นลงมาเนี่ย ตัวอะไรครับนี่ มีบาร่า สนุกไหมครับ สนุกไหมลูกเจสนุกไหม จับไปจับกรงมันจะไปจับกรงมันนู่น พี่คิวเป็นไงสนุกไหม นี่ออกมาใกล้ๆมัน ตามหน่อยครับสนุกไหมมาอีกไหมต่อไปเป็นอะไรครับนี่อ่านให้ฟังหน่อยครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังหน่อยครับพี่คิวอ่านให้ฟังหน่อยครับข้างบนครับ คิวอ่านให้ฟังสิ อะไรครับ
สิงโตเอาไว้ให้สิงโตดูมันจะมด เนี่ยก็ชอบไอ้หนูดูมันไปเล่นน้ำด้วยกับพี่มันร้อนอ่ะ เอ้าน่ารักจังเลยเนี่ยโยนลงไปให้มันกินก่อนนะ สงสัยร้อน จะลงไปน้ำแล้วครับ โดดเลยต่ำ นี่สัตว์ที่การปั่นใช้ที่ใหญ่ที่สุดแล้วต่อไปจะเป็นสถานีที่3ครับจะเป็นสถานี ลูกมันตัวเล็กเองไหน ตัดแม่มัน ลูกมันน่ารักเลยตัวน้อยอ่ะ นี่เลยตรงนั้นกิน มีตา มียายด้วย ไหนพี่คิวเห็นลูกมันไหมครับ ไหนลูกมันหรอก ดูลูกมันจะกระโดดน้ำแล้วกระโดดเลย ตัวนี้มีบ้าง มันน้ำเป็นเกิดเลยลูกสัญชาตญาณของลูก น้ำตัวนึง โดดไม่โดดครับ โดดไม่โดด 1 2 3 โดด กลัวกลัว อ้าวโดด ไม่โดด ไม่โดดนี่มันมาหาแม่ฟังเสียงมันร้องได้ยินไหมมันไม่หาแม่มันก็เลยเห็นไหมแม่ก็ไม่ว่ายน้ำไปไกลเลยขี่หลังแม่เลย ลงมาสิลูกลงมา แม่รออยู่ ลงมาสิลูก แม่มันบอก ไม่มาแม่ไปกันแล้วนะ ไปแล้วไปแล้ว ไม่กล้าเลย มีไปอีกแล้วตัวหนึงครับ มุดน้ำด้วย ตัวนั้นหายไปไหนแล้ว ดำน้ำไปกินปะ ฮะมุดน้ำแล้ว เอ้า ชื่อเก่งค่ะ ไม่เห็นแล้วครับ มันนานมากเลยเนี่ย นานมากเลย มันเป็นสัตว์ประเภทแมววิ่งกำลังโต๊ะ พี่คิวว่ายน้ำเป็นหรือยังครับ ยังไปดูกวาง จุดไฮไลท์ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนสถานีคนชอบ นี่สวนสัตว์แผนที่ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ อันนี้อะไรเนี่ย แหลก แรดเอาสถานีชอบแรดเขาบอกจะดูไหมเนี่ยแรดโอ้หิว กินมะม่วงไหมครับเอามะม่วงไหม นะคะ เอามะม่วงให้หน่อยดิ มันเที่ยวมา เอามาเราม่วงมาดิ ต้อง กินแต่ใบไม้เหรอฟ้า ตัวอะไรครับเนี่ย มันหามดกินหรือเปล่าฟ้าหน้าเหนียวมากเลยหน้าเหมือน ตัวอะไรอย่างนี้ หน้าเหมือนกระบอกดูดฝุ่นเลย เอาไปดูดฝุ่นไหมพี่บิ๊กเอาไปดูดฝุ่นไหม มดกินหรือเปล่าหามดกิน ไม่ หรือเปล่า เห็นมากเลย ระวังตกนะครับ เดี๋ยวเพื่อนระวังตกนะลูก เอาคนลูก มาได้แล้ว 2 ตัว เก่งขึ้น เลือดลูกตัวใหญ่มาก 10ครับไปลงมา ตัวมันยักษ์ มาแล้วครับ ที่มูกใส่นะทำไมปากใหญ่จังเลยแขนฉีกเข้าไปได้เลย อันนี้ออลิกครับผม ให้มันได้ เชียว ระวังเขาข้างในนะครับ ต่ำนะครับระวังเขาข้างในนะครับระวังเขานะครับ
น้องมุกจะไปซื้อที่ไหนไปซื้อร้านไหนบนครับจะมองเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยว ให้มันตรงปากกันหน่อย น้ำแดงโซดาไม่เอามะนาว หล่นแล้วเห็นไหม ที่ไรบ่อยเอาให้มันโอ้ยเป็นใหญ่ ตัวใหญ่ เนี่ยนะครับ กวาดน้ำน้อง สิงโตขึ้นไปแล้วนะดูสิงโตมันขึ้นเลย เหนื่อยไหมลูก ร้อนไหมครับ ไม่ร้าน เดี๋ยวเห็นไหมมันจะกระโดด หอมแล้ว อยู่ไหนครับพี่เจ พี่คิว ไม่เห็นเลย เห็นไหม ไม่เห็นเขาต้องถ่ายอยู่ ใช่ไปแล้วไปแล้วเห็นไหมเนี่ยเนื้อไปแล้วเนื้อลอยไปแล้วนั่น หมายล่างป้าถ่ายตัวนี้ ครับ มันพ่วงกันนี่มันดูสิ เดินมาแล้วครับพี่เจ เจ ขึ้น จะไฟกันไกลๆเว้ยน่าดีกว่านี้นะที่นี่มันนี่รถกันทักเด็กเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมหิวน้ำไหม ทำไปแล้ว ขึ้นรถไหม เล่น ไปหาตัวไปกวางกวางไหม อันนี้ตัวอะไรครับอยู่เสื้อไหนเจตัวอะไรครับเนี่ยอยู่เสื้อไหนตัวอะไร ตัวอะไรฮะ ตัวอะไร ชื่อเจ้า น้องชาวเหรอ ชื่อว่าอะไร ชื่ออะไร ชื่อเล็ก พี่เล็กเหรอ รถหนึ่ง รถมาแล้วครับ ขาวเสือโค้งขาวนะครับ จะขึ้นรถไหมเนี่ยคะ อาจารย์เสือมีใครลงมาร ถเต็มครับขึ้นไม่ได้ครับ ข
เป็นไรครับ เดินแล้วสงสัยอะไรครับ จะกินอิ่มเปิดเป็น2 วัน ไปเคี้ยวตัวสิงโต เห็นยัง ตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหมใช่ไหมลูก เห็นยังของเพื่อนอ่ะนอนร้อนอ่ะนอนไม่ค่อยเลยน่าจะมีน้ำให้มันกินหน่อยเนาะมันกินน้ำที่ไหนนะ อากาศร้อนเลยร้อนไหมเด็ก กินอันนี้มาเนี่ย เป็นไรครับ เอามะม่วงไหม มีเยอะ ถ่ายรูปไหมอยากถ่ายรูปกับเขาไหมพาลงไปไปเลยไหม ถูกเสร็จตัวนี้ไม่ชอบอาหาร อ๋อ นี่ไง มันเป็นมิเจ้าอะอยากป้อนไหม ไหนละ สกายวอล์กกลัวจ้อยตุ่มปะ ตื่นเร็วขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ต้นไม้สวยมากเลยอ่ะ ไหน อยู่ไหน ไม้นั่นไงไม้สวย เชื่อไหม เสียงมันน้อยไหมพาไปดูยีราฟ จะไปดูยีราฟเหรอครับ เห็นหรือยังอยู่ไกลๆอะไรอะไรตัวนี้ลูกมันยีราฟคอยาวเลยลูกใช่ยีราฟคอยยาวนกกระจอกเทศ มาลาย มาลาย ม
พี่คิวไปไหมขึ้นเลยไหมลูก ขึ้นมาร้องเลยไหนเราจะขึ้นไปเหรอจะขึ้นไปบนนั้น ขึ้นไปตรงไหนครับ กล้าขึ้นไหมครับ นี่มาเดี๋ยวไปเลย อยากกินน้ำแข็งใสไหมครับเด็กๆกินน้ำแข็งใสไหมสู้ๆยกมือถอดหน้าออก เจอยากขึ้นเลยให้เจหน่อยเร็วอุ้มเจหน่อยเร็วป้าถ่ายภาพนิ่งให้ครับ บวกออก ไหนสิ เอาหน้าเข้าไป โอเคครับดูอะไรครับ ดูอะไรครับ ดูอะไรปลาตัวผู้ตัวเมีย ถ้ามันพูดกับตัวเมีย เหรอพี่เกณฑ์สนุกไหม ถ้าพูดกับตัวเมียจริงชีกับเมีย น้องเจสนุกไหมเที่ยววันนี้ครับ ไม่ใส่อะไรนะคะ ไม่ใส่ขนมปัง หน้านี้เห็นปลาด้วยนะ ไหนต่อไปจะกลับแล้วครับ ขึ้นรถครับ ขึ้นรถเร็ว น้องเจ เอาเกมผู้ชายไซส์ใหญ่เพราะว่าราคาตรงไหนนี้นี่เนี่ยเอาแล้วหัวเลยหัวไม่คือหัวนี่ เจ เจจะไปไหน จะไปไหนครับนี่ เ
เจ๊จะไปไหนเอานี้ดีกว่าขึ้นไปเลยครับขึ้นไปได้ไหมค่อยๆขึ้นครับแบบนี้สนุกเหรอน้ำตกไม่สนุกเหรอระวังนะครับเจ๊เดินลงมาเลยลูกเดินลงมาเลยเลื่อนไปน้ำเร็วลงมาอีกเร็วลงมาอีกได้เดินลงมาครับเดินลงมาเดินลงมาเร็วสนุกไหมสนุกไหมดูไหมเดินลงมาอีกเร็วเย้สนุกไหมลูกสนุกไหมมาจะพาสาวว่ายน้ำทีนี้
ยัง ห้ามปล่อยห่วงยางเลยค่ะมือก่อนนั่นไม่ต้องมือไม่ต้องจับกองยางนี่ก่อนนั่น เอาขาตีน้ำอย่างนั้นแหละตีน้ำอย่างนั้นแหละ ปันเลยยังลงไปลงไปอย่าเพิ่งไป 1 2 3 ไปไหนแล้วเดี๋ยวดันปั่นขาได้นะไปห้องกัน มันทวนน้ำไหลไง น้ำมันไหลไปทางนู้นไง ปั่นเริ่มปั่นเดินไปที่วิ่งเดินเอากว่าดีๆไม่ต้องขาดีจุดเผาเที่ยวกินน้ำไหมเที่ยวกินน้ำไหมนะกินน้ำไหมปาทีน้ำคนยังไงใส่มาได้รองเท้าลงมานี่เราต้องเอาตัวยางออกไปต้องเอาไม้กระดานเป็นแบนนะหัวยางทำให้ลอยพี่เอามือมาแตะขอบฝาเนี่ยแล้วก็ตีขาไว้นะเอาของยางออกก่อนเอาของยางออกก่อนเอาวิดีโอยังรู้ๆเข้าไปจะกลับแล้วครับวิดีโอใช่ไหมเย้ มันไม่ใช่วิดีโอ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เขาสวนกวางนะ แล้วกำลังจะกลับบ้านแล้ว